อะไรนะ เขาลืมชื่อตัวเองว่ะคุณอายุเท่าไหร่แต่คุณลืมชื่อตัวเองได้ยังไงถูกไหมฉันเล่นถูกไหมเอ้าพวกลิเกเราเนี่ยเริ่มเป็นปกติแล้วนะ คุณชื่อว่าสุริฉันหรือเปล่า เอาใหม่นะขอโทษค่ะ บอกแล้วจะรับงานเยอะ ฉันเองมีชื่อว่าดวงใจ ขอโทษคนจ่ายค่าตัวอยู่นี่นี่ ขอโทษเจ้าภาพไงแต่ที่เขาไม่รู้จักกันเขาจะเรียกฉันว่า งานหน้าพี่ชอนเป็นแทนเลยนะ เราให้พี่ยอดนะพี่ยอดมาลองเลยนะเราเป็นตัวเองเลย ฉันชื่อดวงใจ แถวย่านบ้านนี้ที่เขารู้จักกัน พอเดี๋ยวนี้เหมือนดวงวิญญาณมากกว่า มึงก็ฟังชื่อก่อนที่ ฉันนางเอกจมูกสระโอ อ๋อแข่งกันนางเอกตาสละเอกไหนคุณชื่อว่าอะไรนะครับ